บนโซเชียลแชร์ว่าหลังอายุ 40 ปีขนาดสมองเราจะลดลงราว 5% ทุก 10 ปี ดังนั้นควรทำ 6 ข้อเพื่อสุขภาพสมองชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ครับขนาดสมองเราจะลดลงแบบที่แชร์กันนี้จริงไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะพออายุประมาณ 20-30 ปีค่ะจะเริ่มมีการตายของเซลล์สมองซึ่งตอนนั้นสัดส่วนของเซลล์ที่ตายเนี่ยมันยังไม่เยอะมากก็ทำให้เรายังไม่รู้สึกว่าเรามีความผิดปกติอะไรจนเมื่ออายุมากขึ้นที่เซลล์สมองตายมากขึ้นเนี่ยค่ะอายุสัก 65-70 ปีเนี่ยก็จะรู้สึกว่าความจำเราเนี่ยเริ่มน้อยลงเมื่ออายุประมาณ 85 ปีเนี่ยเราพบว่าคนประมาณครึ่งหนึ่งที่อายุ 85 ปีเนี่ยเกิดโรคสมองเสื่อมขึ้นค่ะสมองและเครือข่ายประสาทของเรามีช่วงการเจริญพัฒนาที่เจาะจงปกติเซลล์สมองเนี่ยสร้างตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์มารดาจนอายุถึงประมาณ 2-3 ปีเนี่ยเซลล์สมองก็จะหยุดการสร้างเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าก็จะมีการสร้างเครือข่ายของเซลล์สมองที่เพิ่มขึ้นอยู่แต่จำนวนเซลล์ไม่ได้เพิ่มขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเครือข่ายที่สมองไม่ได้ใช้เนี่ยก็จะถูกกำจัดไปนะคะทำให้เรามีเซลล์สมองแล้วก็เครือข่ายเนี่ยค่อนข้างคงที่จนอายุประมาณ 20-30 ปีเนี่ยค่ะก่อนที่จะเริ่มมีการตายของเซลล์สมองเกิดขึ้นดังนั้นเราจึงควรทนุถนอมสมองอย่างเต็มที่ให้ใช้งานได้ดีไปนานที่สุดเราทำให้เซลล์สมองมันสร้างใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้แต่ว่าเราทำให้มันทำงานได้นานที่สุดเนี่ยได้ก็ควรจะฝึกแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อให้การตายของเซลล์สมองมันเกิดช้ากว่าที่มันควรจะเป็นแล้วอันที่2คือเพื่อให้เซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันทำงานได้ดีที่สุดสำหรับ6ข้อควรทำเพื่อสุขภาพสมองที่เขาแชร์กันข้อแรกกินเน้นผักผลไม้ถั่วเห็ดอาหารจากพืชอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอาหารนิดนึงนะคะควบคุมเบาหวานความดันการงดสูบบุหรี่เนี่ยค่ะก็จะลดโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคหลอดเลือดสมองซึ่งจะทำให้เซลล์สมองเสียหายไปเร็วขึ้นหากดื่มสุราก็ดื่มปริมาณน้อยที่สุดหรือไม่ดื่มก็ดีนะคะข้อ2นอนให้พอในกลุ่มคนไข้ที่นอนไม่พอหรือว่ามีปัญหาเรื่องการนอนหลับอย่างเช่นมีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยจะมีความจำที่บกพร่องกว่าคนที่มีคุณภาพการนอนดีและนอนเพียงพอข้อ3เข้าสังคมบ้างมีเพื่อนพูดคุยการเข้าสังคมเนี่ยก็ทำให้มีสิ่งกระตุ้นเพิ่มขึ้นนะคะสมองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้งานสม่ำเสมอเนี่ยความเสื่อมมันก็ช้ากว่าข้อ4ออกกำลังกายสม่ำเสมอคือแข็งแรงขึ้นนะคะลดปัญหาเรื่องหัวใจและหลอดเลือดแล้วก็พบว่าในกลุ่มคนสูงอายุค่ะมากกว่า65 ปีที่มีการออกกำลังกายปานกลางมากกว่า2 ชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์เนี่ยก็มีการเสื่อมลงของความจำที่ช้ากว่าข้อ5เรียนรู้อะไรใหม่ๆท้าทายสมองอย่างเช่นอาจจะไปฝึกเต้นรำไปเรียนภาษาเพิ่มขึ้นฝึกเล่นดนตรีหรือว่าร่วมวงดนตรีฝึกคิดฝึกคำนวณหรือว่าลองวาดแผนที่ของที่เราเคยไปนอกจากนี้การทำอาหารก็ได้ใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างกระตุ้นสมองหลายส่วนด้วยกันและข้อ6รู้จักคลายความเครียดเวลามีภาวะความเครียดเนี่ยร่างกายจะมีการหลั่งสารเคมีต่างๆซึ่งบางส่วนก็ไม่ดีต่อเซลล์สมองบางส่วนก็ไม่ดีกับหัวใจและหลอดเลือดถ้ามีความเครียดเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้หัดปล่อยวางค่ะแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับข้อมูลที่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นแล้วเซลล์สมองบางส่วนมันจะตายไปอันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะแล้วในส่วนของการออกกำลังกายสมอง6ข้อเนี่ยก็เป็นส่วนที่ควรจะทำตามและควรจะแชร์ต่อค่ะหลายสิ่งเสียไปแล้วอาจจะย้อนกลับไปไม่ได้อีกนะครับดังนั้นต้องดูแลอย่างตระหนักครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ไม่แน่ใจไม่ชัวร์ไม่แชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์